การหาวถือเป็นการรักษาสมดุลของร่างกายโดยการนำแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายและขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายขาดแก๊สออกซิเจนหรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมีมากเกินไปจากการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอากาศไม่ถ่ายเทร่างกายเกิดความเหนื่อยล้าหรือมีการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเป็นอาการปกติที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนแต่ความรู้ในทางพระพุทธศาสนามีความละเอียดลึกซึ้งมากกว่านั้นหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าพระอรหันต์ไม่มีอาการง่วงเหงาหาวนอนคำว่าถีนมิทธะหมายถึงอาการที่จิตเกิดความห่อเหี่ยวท้อแท้หมดหวังและเศร้าซึมง่วงเหงาหาวนอนเป็นเหตุให้เกิดความหมดอาลัยเกิดความเกียจคร้านไม่กระตือรือร้นปล่อยปละละเลยไปตามยถากรรมจัดเป็นนิวรณ์คือเครื่องปิดกั้นขัดขวางมิให้บรรลุถึงสมาธิและปิดกั้นสมาธิมิให้เข้าถึงจิตถีนมิทธะเกิดจากอรติคือความไม่ยินดีความเกลียดค้านความเมาอาหารคือการกินอิ่มเกินไปถีนมิทธะเป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้าอันเป็นสิ่งกั้นจิตไม่ให้ก้าวหน้าในคุณธรรมทำให้จิตเศร้าหมองและทำปัญญาให้อ่อนกำลังซึ่งจัดได้ว่าถีนมิทธะนี้เป็นศัตรูตัวฉกาจของผู้ที่ปรารถนาความก้าวหน้าในธรรมพระไตรปิฎกเล่มที่23ประสุตตันตปิฎกเล่มที่15สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณป่าเพสกลามิกทายวันใกล้สุงสุมาละคีรนครแคว้นพักคะก็สมัยนั้นแลท่านมหาโมคคัลลานะนั่งโงกง่วงอยู่ณบ้านกาลวาลมุตตคามแคว้นมคธพระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นท่านพระมหาโมคคัลลานะนั่งโงกง่วงอยู่ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ครั้นแล้วทรงหายจากเพสกลามิกทายวันเสด็จไปปรากฏเฉพาะหน้าท่านพระมหาโมคคัลลานะที่แคว้นมคธเปรียบเหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนที่คูหรือคูแขนที่เหยียดฉะนั้นพระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะที่ปูราดแล้วจากเนื้อความในข้อนี้เราจะเห็นได้ว่าพระผู้มีพระภาคไม่เคยทอดทิ้งลูกๆของท่านเปรียบเหมือนบิดาเฝ้าคอยห่วงใยบุตรพระมหาโมคคัลลานะเมื่ออุปสมบทได้7 วันท่านไม่ได้อยู่กับพระพุทธเจ้าแต่ได้แยกไปทำความเพียรอยู่ที่ป่าใกล้บ้านกันลาวาลมุตตคามแคว้นมคธซึ่งอยู่คนละที่กับพระพุทธองค์พระภิกษุสงฆ์ในสมัยโบราณท่านมีความฉลาดท่านจะปูผ้าขาวรอรับการเสด็จมาของพระพุทธเจ้าการทำปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าไปปรากฏยังสถานที่ต่างๆได้ถูกกล่าวไว้อย่างมากมายในพระไตรปิฎกเรื่องดังกล่าวนี้มีอยู่จริงมีอยู่ครั้งหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ8 ปีมาแล้วเวลาประมาณบ่าย3 โมงระหว่างที่ผมขับรถลงจากเนินเขาดอยขุนตาลสังเกตเห็นว่ามีพระธุดงค์เดินอยู่ข้างทางเวลาในขณะนั้นอากาศกำลังร้อนมากจึงนำรถจอดที่ข้างทางแล้วนำน้ำดื่มเย็นๆไปถวายท่านใบหน้าท่านยิ้มแย้มแจ่มใสตรงกันข้ามกับอากาศที่กำลังร้อนจัดอายุท่านน่าจะไม่เกิน40เมื่อท่านให้พรเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าโยมยื่นมือมาแล้วท่านก็หยิบของในย่ามเป็นเส้นเชือกที่ถักเป็นวงกลมใส่ที่มือของผมแล้วก็ออกเดินธุดงค์ต่อไปเมื่อผมนำรถขับออกสู่ถนนผ่านท่านไปชั่วเวลาขณะเดียวเมื่อแงนดูกระจกมองหลังปรากฏว่าไม่มีพระธุดงค์รูปนั้นอยู่แล้วช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาที
ท่านไม่น่าจะหลุดเล็ดลอดสายตาของผมไปได้นับว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากเมื่อพระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดแล้วได้ตรัสถามท่านมหาโมคคัลลานะว่าดูก่อนโมคคัลลานะเธอง่วงหรือดูก่อนโมคคัลลานะเธอง่วงหรือพระผู้มีพระภาคตรัสถามถึง2 ครั้งท่านพระมหาโมคคัลลานะจึงได้สติกราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้าดูก่อนโมคคัลลานะเพราะเหตุนั้นแหละเมื่อเธอมีสัญญาอย่างไรอยู่ความง่วงนั้นย่อมครอบงำได้เธออย่าทำไว้ในใจซึ่งสัญญานั้นให้มากข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้าเธอยังละไม่ได้แต่เธอนั้นพึงตรึกตรองพิจารณาถึงทำตามที่ตนได้สดับแล้วได้เรียนมาแล้วด้วยใจข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้ายังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงสาธยายทำตามที่ตนได้สดับมาแล้วได้เรียนมาแล้วโดยพิสดารข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุบายแก้ง่วงแก่ท่านพระมหาโมคคัลลานะโดย2 ข้อแรกใช้ธรรมเป็นตัวกำหนดประการแรกใช้การตรึกตรองธรรมในใจหากยังไม่ได้ผลก็ใช้การเปล่งเสียงด้วยการท่องหรือการสวดมนต์พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่าถ้ายังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงย้อนช่องหูทั้ง2 ข้างเอามือลูบตัวข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้ายังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงลุกขึ้นยืนเอาน้ำล้างตาเหลียวดูทิศทั้งหลายแงนดูดวงดาวนักสัตฤกษ์ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้ายังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงทำในใจถึงอาโลกสัญญาตั้งความสำคัญในกลางวันว่ากลางวันอย่างไรกลางคืนอย่างนั้นกลางคืนอย่างไรกลางวันอย่างนั้นมีใจเปิดเผยอยู่ชะนี้ไม่มีอะไรหุ้มห่อทำจิตอันมีแสงสว่างให้เกิดข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้อุบายในข้อ3ข้อ4นั้นเป็นเรื่องง่ายแต่ข้อที่5ท่านให้เพ่งกสิณคืออาโลกสิณหรือกสิณแสงสว่างคือเมื่อทำกสิณได้แล้วให้กำหนดความสว่างไว้ในใจให้เวลากลางคืนเหมือนเวลากลางวันหากท่านมองภาพไม่ออกก็ให้นึกถึงคนที่ยืนอยู่ในที่มืดแต่บนศีรษะมีหลอดไฟ LED ติดไว้หันไปทางไหนก็เจอแต่แสงสว่างถ้ายังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงอธิษฐานจงกรมกำหนดหมายเดินกลับไปกลับมาสำรวมอินทรีย์มีใจไม่คิดไปภายนอกข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ถ้ายังละไม่ได้แต่นั้นเธอพึงสำเร็จสีหสายยาคือนอนตะแคงเบื้องขวาซ้อนเท้าเหลื่อมเท้ามีสติสัมปชัญญะทำความหมายในอันจะลุกขึ้นเพื่อตื่นแล้วพึงรีบลุกขึ้นด้วยความตั้งใจว่าเราจะไม่ประกอบความสุขในการนอนความสุขในการเอนข้างความสุขในการเคลิ้มหลับดูก่อนโมคคัลลานะเธอพึงศึกษาอย่างนี้แลพระพุทธองค์ตรัสสอนอุบายเพื่อบรรเทาความง่วงโดยลำดับในข้อที่6ให้อธิษฐานเดินจงกรมการเดินจงกรมเปรียบเสมือนการเดินออกกำลังกายมีการเดินยืดเส้นยืดสายแต่มีความพิเศษตรงที่มีจิตเป็นตัวกำหนดคอยควบคุมการเดินนั้นซึ่งน่าจะเป็นวิธีการแก้ง่วงที่ดีที่สุดแล้วแต่พระผู้มีพระภาคยังมีวินิจฉัยไปไกลกว่านั้นอีกเมื่อทำทุกอย่างโดยลำดับแล้วท้ายที่สุดถ้ายังไม่หายง่วงก็ให้นอนไปเลยแต่ไม่ได้ให้นอนธรรมดาให้นอนอย่างมีสติสัมปชัญญะคือนอนในท่าสีหสายยาหรือสีหสายญาติเขียนได้2แบบแต่ความหมายเดียวกันคือท่านอนอย่างราชสีห์คือนอนตะแคงขวาแขนซ้ายพาดขนานลำตัวเท้าซ้ายซ้อนบนเท้าขวามือขวารองรับศีรษะด้านข้าง
ผู้คนเป็นจำนวนมากไม่เข้าใจถึงความสำคัญของโมคคัลลานะสูตรคิดว่าเป็นเพียงอุบายแก้ง่วงธรรมดาเท่านั้นไม่มีอะไรน่าสนใจจึงพากันมองข้ามแต่แท้ที่จริงแล้วนี่เป็นพระสูตรที่สำคัญมากพระสูตรนี้เองทำให้ท่านพระโมคคัลลานะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ที่มากด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ภายใน7 วันติดตามรับชมได้ในตอนต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านสวัสดีครับ